ดูวิธีการตกปูมาแล้วมาดูวิธีการกินปูฉบับบีบาวกันค่ะก่อนอื่นบีต้องบอกกับทุกคนก่อนว่าบีเป็นคนไม่กินซาซิมิไม่กินอาหารสดหมายถึงว่าอาหารดิบบีไม่กินเลยเพราะฉะนั้นเมนูที่บีจะกินก็จะเป็นเมนูที่สุกเท่านั้นค่ะช่วงนี้ของทุกๆปีบีก็จะได้กินปูแบบนี้ตลอดเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูวางไข่ของปูและบีก็ชอบไปหาปูค่ะปูที่บีตักมาได้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียข้างบนตัวผู้อยู่ข้างล่างวิธีการล้างก็ง่ายๆเลยทุกคนก็แค่ขัดถูขัดให้มันสะอาดทุกซอกทุกมุมอันไหนที่แปรงใหญ่เข้าไม่ได้ก็เอาแปรงฟันอันเก่าเราเข้าไปขัดไม่งั้นมันไม่สะอาดนะไม่รู้ส่วนตัวบีจะต้องขัดให้สะอาดก่อนการตกปูแถวที่บีอาศัยอยู่ก็คือไม่ผิดกฎหมายนะตกปูได้ใครๆก็ตกได้เลยแต่ว่าห้ามใช้ไซดักหมายถึงกรงที่เขาใช้ดักปูนะอันนั้นทำไม่ได้แบบนั้นถ้าอยากทำจริงๆเราต้องไปสมัครเป็นชาวประมงก่อนนะคะเราถึงจะมีสิทธิ์ไปดักปูแบบนั้นได้เอาง่ายๆก็คือเราต้องมีใบอนุญาตค่ะแล้วที่ญี่ปุ่นนะเราจะเอาปูเอาปลาไปขายตามที่เขาขายทั่วไปไม่ได้นอกจากว่าเราต้องมีใบอนุญาตเป็นชาวประมงเท่านั้นถึงจะเอาไปขายได้ค่ะกฎหมายในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ศึกษากฎหมายดีๆขนาดอยู่ในญี่ปุ่นนะคนละน่านน้ำคนละน่านทะเลนะกฎหมายของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันค่ะอร่อยมากต้มน้ำเฉยๆไม่ต้องใส่อะไรเลยสุดๆปูสดนี่มันอร่อยจริงๆอร่อยส่วนเมนูปูที่บีชอบกินมากที่สุดนั่นก็คือการต้มแล้วก็กินหรือว่านึ่งแล้วก็กินอันเนี้ยบีชอบที่สุดเลยค่ะเกือบไม่ได้กินมีหลายคนแนะนำว่าให้เอาไปดองน้ำปลาซีอิ๊วก็คืออันนั้นบีไม่ชอบเนาะแต่ถามว่าทำไหมบีทำค่ะทำให้สามีกินนั่นเองเพราะว่าสามีเขาชอบกินแบบสดๆแล้วถ้าถามว่าทำไมตกได้ถึงแค่เดือนกันยาก็เพราะว่าต้นเดือนกันยาไปมันก็เริ่มจะหนาวแล้วพอหนาวแล้วปูมันก็จะกลับลงใต้ทะเลไปมันจะไม่ขึ้นมาแล้วค่ะมันปูอันนี้เป็นช้อนสำหรับกินปูเนี่ยเห็นไหมความอร่อยไม่ต้องพูดถึงยกซดกันเลยทีเดียวกล้ามปูสุดจะบรรยาย อร่อย ไข่ในกระดองมาดูกัน นี่คือไข่ที่อยู่ในกระดองเป็นปูตัวเมียไข่จะหวานมากอันนี้เป็นไข่นะไม่ใช่ไขมันนะไม่ใช่ไขมันไม่ใช่มันปูแต่เป็นไข่โอ้ยชี ส่วนนี้ก็เป็นเมนูของสามีบีนั่นเองค่ะ